สำหรับเพื่อนๆที่อยากสนับสนุนคลิปวิดีโอของหนิงสิริโครเชต์สามารถอุดหนุนสินค้าของเราได้ที่ ningsiri.com/shop ขอบคุณนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้นะคะหนิงจะใช้ไหม Memory นะคะเป็นเบอร์20นะซัมเมอร์เบอร์20หรือว่า 1.5 มิลนั่นเองนะคะส่วนเข็มวันนี้ก็จะใช้เป็น2มิลนะปกติแล้วหนิงจะชอบถักงานให้มันพอดีอะแต่ว่าบางคนก็อาจจะใช้แบบเข็มเล็กกว่านี้ก็ได้นะคะหรือว่าถ้าใครชอบงานหลวมนะใช้ใหญ่กว่านี้ได้เหมือนกันค่ะใช้ได้ถึง3มิลนะคะใหญ่กว่านั้นไม่แนะนำนะเพราะมันจะทำให้งานไม่ค่อยสวยอะค่ะแล้วก็กรรไกรนะคะเข็มเก็บงานที่ขั้นลายและนี่ค่ะยางรัดผมนะคะเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนการถักกันเลยนะคะเราเริ่มงานด้วยการร้อยไหมมาที่นิ้วแบบนี้นะคะบิดให้ปลายด้านสั้นนะคะอยู่ข้างบนนี่นะคะสอดเข็มแล้วก็เกี่ยวไหมลอดห่วงเข้ามานะคะก็จะได้1โซ่เสร็จแล้วเนี่ยก็นำเข็มนะคะจิ้มไปในห่วงยางรัดผมนะคะมี2ห่วงเกี่ยวรวบ2ห่วงดึงมาให้ชิดนะคะต่อมาค่ะถักคอทอนะคะเหมือนเดิมเราจะถักให้พอดีนะคะแล้วก็ถักให้รอบตัวไหมเลยนะคะตัวยางรัดผมนะคะตัวที่เป็นปลายไหมนะคะหนิงก็เนี่ยค่ะพยายามถักทับเขานะคะจะได้เป็นการเก็บงานไปด้วยในตัวนะคะเก็บไหมไปด้วยในตัวเลยเดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะไปถักจนรอบตัวยางรัดผมนะคะแล้วก็กลับมาดูวิธีการจบแถวนะคะก็คือการเชื่อมแถวเชื่อมงานแล้วก็ดูวิธีการขึ้นแถวต่อไปนะคะตอนนี้นะคะเราก็ถักมาถึงรอบท้ายเขาแล้วนะคะเราก็จะเชื่อม2ฝั่งเข้าด้วยกันนะคะจิ้มลงไปตรงหลักแรกเลยนะคะที่เราขึ้นต้นงานเกี่ยวไหมมาแล้วก็ทำการรอห่อนะคะงานก็จะชิดกันแบบนี้ค่ะทีนี้นะคะให้ขึ้นต้นด้วยโซ่1ก่อนนะคะแล้วก็คอทอนะคะลงในหลักเดียวกันเลยค่ะปึ๊บให้เราขั้นลายไว้ที่โซ่1นะคะที่เราเริ่มต้นแถวนั่นเองถักโซ่5หลักนะคะ1 2 3 4 5นะคะโซ่5หลักแล้วก็ทีนี้นะคะเว้น2หลักนะ1 2ไปจิ้มนะคะหลักที่3 1 2 3จิ้มแล้วก็คอทอนะคะแบบนี้ก็จะได้เป็นช่องโซ่แบบนี้นะคะทีนี้เราจะถักแบบนี้ค่ะไปตลอดทั้งแถวเลยค่ะก็คือโซ่5เว้น2หลักนะคะ1 2แล้วก็ไปคอทอในหลักที่3แบบนี้โซ่5เว้น2หลักนะคะ1 2คอทอในหลักที่3โซ่5เว้น2หลักคอทอในหลักที่3ค่ะงานก็จะถี่นะคะถี่แบบนี้เดี๋ยวให้เพื่อนๆไปถักนะคะแล้วก็เดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวหนิงจะถักช้าๆแล้วก็ให้ดูอีก1ชุดนะคะโซ่5นะคะ1 2 3 4 5เว้น1 2นะคะแล้วก็คอทอในหลักที่3แบบนี้นะคะ
ตอนนี้นะคะเรามาถึงช่วงท้ายแถวแล้วนะคะหนิงก็จะถักโซ่2แล้วก็ถักพอ1คอนะคะลงในโซ่แรกนะคะที่เราเริ่มต้นนะคะถักเป็นพอ1คอแบบนี้เพื่อจะได้เกิดโซ่นั่นเองนะคะต่อมาค่ะถักโซ่1หลักนะคะแล้วก็คอทอลงในช่องโซ่ที่มีพอ1คอด้วยนะคะแบบนี้แล้วก็จะทำการนะคะถักพอ1คอ7หลักนะคะ1 2 3 4 5 6 7นะคะแล้วก็คอทอลงในช่องโซ่ถัดไปนะคะโซ่5คอทอลงในช่องโซ่ถัดไปแบบนี้นะคะก็ถักไม่ต้องแน่นมากนะคะถักแบบเหมือนให้เขาหลวมนิดนึงนะคะเพื่อที่ว่าเวลาถักแล้วมันจะได้พลิ้วนิดนึงอะนะคะต่อมาค่ะช่องถัดมานะคะพอ1คอ7หลักนะ1 2 3 4 5 6 7นะคะแล้วก็คอทอลงในช่องโซ่ถัดมาตามด้วยโซ่5ค่ะคอทอนะคะเดี๋ยวเราไปถักแบบนี้นะคะจนรอบตัวงานนะแล้วใกล้ๆจะจบเนี่ยกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนนี้นะคะในแถวนี้หนิงก็ถักมาถึงช่วงท้ายนะคะนี่ก่อนจะจบใช่ไหมคะเราก็จะมาถักนะคะโซ่2แล้วก็ถักพอ1คอนะคะจิ้มตรงโซ่1ที่เราเริ่มต้นแถวนั่นเองค่ะเราก็จะได้เหมือนช่องโซ่ที่อยู่ระหว่างลายนะคะเท่าๆกันตัวจำนวนหลักนะคะไม่จำเป็นว่าจะต้องเหมือนหนิงนะบางทีเพื่อนๆอาจจะมีไหมเส้นเล็กหรือว่าไหมเส้นใหญ่แล้วก็วงตัวยางยืดอะค่ะมันใหญ่เล็กไม่เท่ากันนะคะมันอาจจะเฉลี่ยแล้วได้ไม่ได้จำนวนเท่านี้อาจจะได้มากกว่าน้อยกว่านะคะโซ่1คอทอนะคะคัดลายไว้ที่โซ่1ก่อนเสร็จแล้วนะคะก็โซ่1อีกครั้งหนึ่งแล้วก็ถักพอ1คอนะคะลงไปในทุกๆหลักข้างล่างนะพอ1คอโซ่1ขั้นแล้วก็พอ1คอโซ่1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 แล้วก็อันสุดท้ายค่ะหลักที่7ก็พอ1คอนะคะต่อมาก็ถักโซ่1ค่ะแล้วก็มาคอทอตรงช่องโซ่5นะคะที่อยู่ระหว่างลายคอทอไปโซ่1นะคะทีนี้ก็ถักเหมือนเดิมนะคะพอ1คอสลับกับโซ่1แล้วก็พอ1คอทั้งหมด7ชุดนะคะลายเขาก็จะมีความขยายนะคะแล้วก็เหมือนเป็นลายพัดนะคะฐานเขาเล็กแล้วก็จะบานๆขึ้นนั่นเองนะคะลักษณะงานที่ได้นะคะจะเป็นแบบนี้นี่เองนะคะแล้วก็โซ่1ก่อนนะโซ่1ก่อนแล้วค่อยมาคอทอตรงช่องโซ่เนี่ยนะคะเดี๋ยวให้เพื่อนๆนะคะไปถักแบบนี้นะคะให้รอบนะคะทุกๆชุดที่มีอยู่นะคะที่มีฐานเขาอยู่เนี่ยแล้วก็กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะเดี๋ยวหนิงจะถักให้ดูอีก1ชุดนะโซ่1ชุดนี้ก็จะถักไวนิดนึงนะคะแล้วก็ส่วนที่เหลือเราไปถักแล้วก็กลับมาเจอกันเนาะ ต
อนนี้นะคะก็ชุดสุดท้ายนะคะหนิงก็จะมารอห่อนะคะ อยู่ตรงโซ่หนึ่งที่เราคัดลายไว้นั่นเองนะคะแบบนี้ค่ะเสร็จแล้วนะคะก็ให้เพื่อนๆนะคะถักโซ่หนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็ตรงที่เป็นโซ่หนึ่งของตัวงานนะคะคืออันนี้นะอันนี้ค่ะตัวงานด้านล่างนะคะให้เราถักคอทอนะคะคล้องไปที่โซ่หนึ่งเลยแบบนี้นะคะแล้วก็จิ้มไปที่หลักถัดไปนะคะก็ถักเป็นคอทอเหมือนกันค่ะเสร็จแล้วให้ถักโซ่สามแล้วก็มาจิ้มตรงหัวคอทอนะคะแถวล่างแบบนี้เราห่อนะคะลอดห่วงมาต่อมาค่ะตรงที่เป็นช่องโซ่หนึ่งให้ถักคอทอคล้องนะคะแล้วก็จิ้มตรงที่หลักแล้วก็โซ่3คอทอตรงหลักคอทอด้านล่างเพื่อที่จะให้เขาอะค่ะเป็นขอโทษค่ะรอห่อนะคะด้านล่างปุ๊บให้เขามีลักษณะเป็นปุ่มๆแบบนี้นะคะเพื่อจะเป็นลายริมของงานนั่นเองนะคะคอทอของตรงโซ่จิ้มคอทอโซ่3นะคะจิ้มรอห่อโซ่หนึ่งแล้วขอโทษค่ะคอทอแล้วก็คอทอนะคะแล้วก็โซ่3จิ้มลงไปรอห่อคอทอ1หลักคอทอ2หลักโซ่3รอห่อคอทอ1 2โซ่3คอทอนะคะแล้วก็ จิ้มคอทออีกโซ่3รอห่อเนี่ยค่ะแล้วก็ตรงช่วงตรงระหว่าง ระหว่างลาย2ลายนี้นะคะส่วนที่เป็นโซ่หนึ่งนะคะก็ให้คอทอไปแล้วก็ข้ามมาคอทอตรงข้างนี้นะคะช่วงลายใหม่ที่เป็นอยู่ชิดกันนะคะตรงไหนที่เป็นโซ่หนึ่งที่เราถักไว้นะก็ให้ถักคอทอนะคะแล้วก็จิ้มไปที่ตัวหลักนะคอทออีกครั้งหนึ่งแล้วก็ทำนี่นะคะเราห่อให้เขาเป็นเม็ดอย่างนี้นะคะเป็นปุ่มเป็นเม็ดแบบนี้ทำแบบนี้ค่ะไปทุกหลักนะทุกชุดเลยแล้วก็กลับมาพบกันช่วงท้ายนะคะเป็นวิธีการจบงานนั่นเองค่ะลายนี้ก็ถักน้อยนะคะถักไม่กี่ชั้นแล้วก็จริงๆหนิว่ามันมีความสวยอะค่ะมันดูพลิ้วๆบางๆบานๆนะคะก็เลยรู้สึกว่าเพื่อนๆนำไปถักแล้วก็จะได้ถักน้อยแล้วก็สวยนะคะงานจะสวยนี่นะคะเดี๋ยวเรากลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะคะตอนใกล้ๆจะจบงานนะคะตอนนี้นะคะหนิงก็ถักมาถึงช่วงสุดท้ายนะคะเราก็จะคอทอสุดท้ายนะคะตรงช่องโซ่นะแล้วก็จบงานนะคะจิ้มตรงนะโซ่หลักแรกเกี่ยวไหมมารอห่อนะคะแล้วก็เกี่ยวไหมมาอีกทีหนึ่งก็ดึงให้แน่นค่ะแบบนี้นะคะงานที่ได้จะมีลักษณะเหมือนลูกไม้เลยนะคะน่ารักมากๆเลยแล้วก็เดี๋ยวเราก็จะเก็บปลายไหมนะคะใช้เข็มโลหะเนาะเพราะว่ามันจะได้แบบเสียบขึ้นลงนะคะผ่านตัวไหมไปได้ด้วยความที่เราตัดเขาสั้นนะคะหนิงก็เลยต้องเสียบไหมก่อนนะแล้วค่อยร้อยไหมเข้ามาที่เข็มนะคะ
แบบนี้นะคะ ก็ดึงตัดมาอย่างนี้นะคะก็เสร็จเรียบร้อยค่ะตอนนี้นะคะหนิงก็ถักเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับยางรัดผมนะคะลายก็จะเป็นลายแบบง่ายๆนะคะแล้วก็มีความโปร่งด้วยนะคะแต่เวลาเรามัดเนี่ยมันก็จะเหมือนเป็น2ชั้นนะคะก็จะเป็น2ชั้นประมาณแบบนี้นะคะแล้วก็ไหมใช้ไปนิดเดียวค่ะยังเหลือเยอะเลยนะคะ1ม้วนนี้น่าจะได้สักประมาณ4ชิ้นกว่าๆถึง5ชิ้นเลยด้วยซ้ำนะคะอันนี้แล้วก็เป็นลายที่แบบง่ายอ่ะคือถ้าใครถักขายลายนี้นะคะก็คือถักแล้วไม่ต้องดูลายแล้วอะค่ะถักแล้วก็จะจำลายได้เลยนะคะเพราะทำอยู่ประมาณ 3-4 แถวเองนะคะอย่างนี้แล้วก็อุปกรณ์นะคะซื้อได้ที่ร้านนะคะเป็นพวกไหมแล้วก็เข็มถักนะคะส่วนเพื่อนๆที่ถักแล้วติดขัดตรงไหนนะคะเขียนคอมเมนต์ใต้วิดีโอได้นะคะแล้วหนิงจะรีบเข้ามาตอบให้นะคะถ้าใครที่เข้ามาดูวิดีโอนี้เป็นวิดีโอแรกนะคะหนิงยังมีหลายวิดีโอเลยนะคะเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูได้นะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ด้วยนะคะเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้หนิงนะคะที่แบบจะทำวิดีโอต่ออะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ยังไงนะคะเราพบกันคลิปวิดีโอหน้านะคะว่าหนิงจะมีอะไรมาฝากอีกนะคะสวัสดีค่ะ